วัสดีค่ะวันนี้นะคะป้าป้อมจะมาสอนทำแกงเขียวหวานงงละสิก็เคยสอนไปแล้วจะมาสอนอะไรอีกคงนึกว่าป้าป้อมหมดมุกใช่ไหมคะแต่วันนี้ป้าป้อมจะมาทำแกงเขียวหวานที่หน้าตาและรสชาติต่างออกไปค่ะครัวชั้นสูงจะสอนทำแกงเนื้อมะเขือยาวค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenแกงเนื้อมะเขือยาวเนี่ยนะคะเป็นแกงกะทิที่ฐานเครื่องแกงก็คือแกงเขียวหวานจำได้ไหมคะป้าป้อมเคยสอนแกงเขียวหวานไปเชื่อไหมว่ามันผ่านมาตั้ง5 ปีแล้ววันนี้เนี่ยแกงเขียวหวานตัวนี้เนี่ยใช้เนื้อสับกับมะเขือยาวจะเป็นแกงค่อนข้างนุ่มกินง่ายๆแล้วแกงเนี้ยป้าป้อมมีความทรงจำด้วยล่ะค่ะสมัยที่ป้าป้อมเป็นนักเรียนประถมแกงเขียวหวานเนื้อสับใส่มะเขือยาวเนี่ยเป็นอาหารโรงเรียนค่ะอาหารโรงเรียนซึ่งแม้แต่ว่ามันจะเย็นยังไงก็ตามทีแต่เป็นเมนูโปรดของป้าป้อมเลยแล้วแถมสมัยนั้นเนี่ยข้าวเนี่ยก็กินเป็นขันๆค่ะเป็นข้าวนึ่งแล้วก็กินแกงเนื้อมะเขือยาวเนี่ยคู่กับปลาเล็กปลาน้อยหรือปลากระตักคุยไปคุยมากับเพื่อนร่วมรุ่นประถมสมัยนั้นเมื่อไหร่ที่เราเจอกันมันจะกลายเป็นอาหารในงานสังสรรค์ของพวกเราจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าแกงเนื้อมะเขือยาวเนี่ยมีเสน่ห์ยังไงเรามาลงมือกันเลยนะคะสำหรับเครื่องแกงเขียวหวานเนี่ยเราก็ผ่านไปโดยเร็วๆอย่าลืมนะคะย้อนไปดูใน EP แกงเขียวหวานได้แต่ถ้าใครขี้เกียจย้อนมาดูคร่าวๆกับป้าป้อมตามนี้เลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะเราใช้ตะไคร้ครึ่งถ้วยตวงค่ะหั่นให้เล็กลงไม่ต้องละเอียดมากหอมแดงครึ่งถ้วยตวงค่ะกระเทียมไทยเซต1/4ถ้วยตวงค่ะผิวมะกรูด1ช้อนโต๊ะนะคะหรือประมาณ1ลูกขนาดย่อมๆค่ะข่าประมาณ1ช้อนชาค่ะลูกผักชีแล้วก็ยี่หร่าที่คั่วป่นแล้วนะคะเราใส่ลงไปอย่างละ1/4ช้อนชาค่ะเครื่องปรุงที่เราเป็นผงอีกอย่างหนึ่งก็คือพริกไทยขาวป่นนะคะพริกไทยขาวป่นเนี่ยป้าป้อมจะใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะกะปิ1ช้อนโต๊ะค่ะตัวที่จะให้สีของแกงเขียวหวานก็คือพริกชี้ฟ้าเขียวนั่นเองค่ะพริกชี้ฟ้าเขียวเนี่ยป้าป้อมแนะนำเลยนะคะในตลาดตอนนี้มีพริกชี้ฟ้าเขียวสีอ่อนสีแก่ถ้าอยากให้แกงเราสีสวยๆนี่ค่ะเลือกสีเข้มๆแบบนี้เลยสำหรับพริกชี้ฟ้าเขียวนะคะป้าป้อมนอกจากเลือกสีเข้มๆแล้วเอามาหั่นให้เล็กลงเพื่อที่เครื่องทุ่นแรงของเราจะได้ไม่ต้องทำงานหนักคนไทยเนี่ยเก่งนะเปลี่ยนสีแกงแค่พริกเท่านั้นเองแล้วทำให้กลิ่นรสต่างกันไปด้วยเพราะว่าพริกเขียวเนี่ยเขามีกลิ่นส่วนตัวของเขาบางคนจะบอกว่าเหม็นเขียวสมชื่อก็ได้แต่ป้าป้อมว่าพริกเขียวเนี่ยเป็นพริกที่ป้าป้อมชอบกินสดเพราะว่าเขาจะกรอบแล้วเขาก็จะมีกลิ่นของความเป็นผักสูงค่ะส่วนสุดท้ายของเครื่องแกงเราเนี่ยเลือกเอาได้เลยนะคะถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้าใครชอบเผ็ดอยากใส่มากใส่น้อยเพิ่มได้ตามสะดวกค่ะพริกขี้หนูจินดาสีเขียวค่ะก็เช่นกันนะคะสำหรับพริกขี้หนูจินดาสีเขียวเนี่ยใส่ได้เนี่ยตั้งแต่5 เม็ด6 เม็ด7 เม็ดแล้วแต่ชอบเลยค่ะแต่จำไว้นะคะถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ได้ค่ะเรียบร้อยค่ะเครื่องแกงเขียวหวานของเราก่อนที่เราจะปั่นเครื่องแกงนะคะป้าป้อมอยากจะเริ่มเคี่ยวกะทิก่อนเนื่องจากการอยู่คอนโดเนี่ยการใช้กะทิสำเร็จรูปเนี่ยค่อนข้างสะดวกและป้าป้อมสังเกตเห็นว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้กะทิสำเร็จรูปเนี่ยแกงจะเสียช้ากว่านะคะป้าป้อมใช้กะทิ500 ซีซีก่อนค่ะ
คี่ยวหัวกะทินะคะคำว่าหัวกะทิจริงๆแล้วกะทิสำเร็จรูปเนี่ยเขาเข้มอยู่แล้วป้าป้อมถ่ายมาใส่เหยือกเพื่อให้ไขมันเขาลอยข้างหน้ามันจะได้ข้นขึ้นค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยการเคี่ยวหัวกะทิจากกะทิสำเร็จรูปเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานกว่ากะทิสดค่ะนี่คือข้อที่เขาด้อยกว่ากะทิสดนะคะจากนั้นนะคะเราจะมาเริ่มกันละค่ะเอาเครื่องแกงค่อยๆใส่ลงในเครื่องทุ่นแรงของเราค่ะวันนี้พริกชี้ฟ้าเขียวมีจำนวนมากเราอาจจะใส่ในครั้งแรกไม่หมดไม่เป็นไรค่ะค่อยๆเติมไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเข้ากันเองค่ะเพราะเวลาเราปั่นไปแล้วเนี่ยเขาจะยุบนะคะจำได้ไหมคะที่ป้าป้อมบอกว่าการปั่นเครื่องแกงด้วยเบลนเดอร์ไม่ว่าจะเป็นแฮนด์เบลนเดอร์หรือว่าปั่นแบบโถต้องมีของเหลวค่ะป้าป้อมก็จะใช้กะทิส่วนที่เหลือไม่ต้องมากนะคะถ้ามากไปเนี่ยของเหลวจะทำให้ส่วนประกอบเนี่ยกระเด็นดีดขึ้นมาและไม่ละเอียดเท่าที่ควรค่ะระหว่างปั่นเครื่องแกงก็อย่าลืมหันมาดูกะทิที่เราเคี่ยวไว้บ้างนะคะเพราะว่ากะทิที่เคี่ยวให้แตกมันเนี่ยระหว่างเคี่ยวจะดูเหมือนนานแต่พอเขาแตกมันแล้วเนี่ยเขาจะไปเร็วมากเลยค่ะตอนนี้เราก็หันมาคนบ้างเพื่อไม่ให้กะทิโดนความร้อนอยู่ที่เดียวตลอดเวลานะคะดูสิคะเครื่องแกงของป้าป้อมเนี่ยคือเครื่องแกงเขียวหวานจริงๆเพราะสีคือเขียวค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มีกะทิเนี่ยเขียวเขาจะสีเป็นเขียวหวานๆค่ะไม่ใช่รสหวานนะคะป้าป้อมอยากได้เครื่องแกงละเอียดประมาณนี้ค่ะเอาจริงๆอ่ะไม่ต้องละเอียดยิบมากเกินไปจนเป็นครีมนะคะให้มันมีความเป็นพริกนิดๆป้าป้อมว่ามีเสน่ห์ดีนะคะกะทิเริ่มแตกมันแล้วนะคะเห็นง่ายๆเราจะเห็นเป็นลายๆของน้ำมันขึ้นมาบนผิวหน้าอย่างนี้ค่ะที่บ้านเนี่ยป้าป้อมเห็นแม่เนี่ยแกงในกระทะมาตลอดเพราะอะไรคะกระทะมีความกว้างเวลากะทิลงไปมันไม่ลึกมากแตกมันง่ายกว่าการใส่ไปในหม้อแล้วกะทิหนาๆค่ะแตกมันแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะในการผัดเครื่องแกงนะคะป้าป้อมจะผัดไปพร้อมๆกันคือน้ำตาลจะเป็นตัวเชื่อมไม่ให้เครื่องแกงปลาและใบมะกรูดนี่แหละค่ะจะทำให้ทุกอย่างหอมป้าป้อมมาผัดตั้งแต่ต้นจนกระทั่งเมื่อแกงเสร็จใบมะกรูดนี้แทบจะจำหน้ากันไม่ได้เลยเพราะว่ามันสุกส่งกลิ่นหอมไปเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนน้ำตาลนะคะป้าป้อมไม่ใช้น้ำตาลทรายสังเกตไหมคะเพราะว่าพวกน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดน้ำตาลปี๊บพวกนี้เขาจะมีความนวลในความหวานมากกว่าป้าป้อมใส่ไปประมาณ20-30 กรัมเท่านั้นค่ะก้อนประมาณแค่นี้พอแล้วค่ะและข้อควรระวังในการผัดเครื่องแกงนะคะอย่าใช้ไฟแรงค่ะเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงใจร้อนเกินไปแล้วเครื่องแกงไหม้จะขมค่ะใจเย็นๆนะคะแล้วถ้าเห็นว่ากะทิที่แตกมันหายไปไหนไม่เป็นไรค่ะผัดเครื่องแกงไปสักพักหนึ่งมันที่แตกเขาก็จะกลับมาค่ะเราใจเย็นผัดเครื่องแกงมาจนกระทั่งเริ่มสุกดูอย่างไรคะข้อแรกเราได้กลิ่นหอมก่อนแต่กลิ่นหอมไม่สำคัญเท่ารอยสีเข้มที่ขึ้นด้านบนเห็นไหมคะมันเกิดจากกะทิที่แตกมันผสมกับเครื่องแกงที่เริ่มสุกแล้วมันจะเป็นการกินกะทิให้สีเข้มขึ้นเห็นไหมคะนี่จะมีรอยสีเขียวเข้มขึ้นนั่นแปลว่าเครื่องแกงเริ่มสุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเผื่อเวลาให้เขาทำงานต่อไปพร้อมกับเนื้อบดค่ะเราใส่เนื้อบดลงไปเลยค่ะตอนลงเนื้อสัตว์เนี่ยเราเพิ่มไฟได้หน่อยนะคะเราผัดเนื้อสับกับเครื่องแกงที่เคี่ยวให้เข้ากันเมื่อผัดเครื่องแกงกับเนื้อทั่วแล้วนะคะเราก็ไม่ต้องรอเนื้อสุกมากค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อป้าป้อมเติมกะทิที่เหลือบวกกับน้ำเปล่าค่ะเพราะว่ากะทิสำเร็จรูปเป็นกะทิที่เข้มข้นนะคะป้
ป้าป้อมจะผสมเพื่อให้ของเหลวทั้งหมดได้ประมาณ 1,500 ซีซีหรือ 6 ถ้วยตวงค่ะเมื่อเดือดอีกครั้งหนึ่งก็ลดไฟลงมาเป็นไฟกลางๆค่ะเพื่อที่จะเคี่ยวให้เนื้อนุ่มและเพื่อให้แกงออกสีน้ำแกงงวดกว่านี้ค่ะระหว่างรอนะคะเราจะมาจัดการกับมะเขือยาวและผักที่จะใส่ลงไปสำหรับวันนี้นะคะป้าป้อมจะทำแบบไม่ปอกเพราะว่ามะเขือยาวจะลงไปอยู่ในน้ำแกงนานพอไม่ต้องสนใจสีสันกันแล้วค่ะขอให้อร่อยเป็นใช้ได้นะคะล้างมะเขือยาวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาหั่นชิ้นอย่างที่เราต้องการวันนี้ป้าป้อมจะมาทำเป็นแบบก้อนค่ะป้าป้อมจะแต่งรสด้วยน้ำปลาหม้อนี้ป้าป้อมใช้น้ำปลาเพียงแค่3 ช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะอย่าลืมนะคะการใส่น้ำปลาป้าป้อมย้ำเสมอต้องมีการเดือดของแกงหรือของในหม้อเพื่อให้น้ำปลาไม่เหม็นคาวค่ะในนี้นะคะเรามีเค็มของกะปิเค็มของน้ำปลาชิมเข้าไปเนี่ยมันมีความนัวอยู่แล้วดังนั้นเครื่องปรุงรสอีกเพียงอย่างเดียวที่จะอนุญาตให้ใส่คือเกลือและป้าป้อมจะใส่เกลือท้ายที่สุดตอนปรุงรสสุดท้ายค่ะคราวนี้เราจะเริ่มใส่มะเขือยาวที่เตรียมไว้มะเขือยาวนะคะเราแช่น้ำเกลืออาจจะมีความเค็มผสมอยู่ในนี้บ้างแล้วป้าป้อมถึงให้ปรุงรสตอนท้ายสุดไงคะใส่มะเขือยาวนะคะเรารอจนมะเขือยาวนิ่มสุกเรียบร้อยค่ะปริมาณของมะเขือยาวเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะคะใส่มากใส่น้อยได้หมดป้าป้อมมาเช็คนะคะว่ามะเขือยาวเรานิ่มแล้วการที่นิ่มแล้วอันนี้แล้วแต่เลยใครชอบจนมันนิ่มเละหรือนิ่มพอเคี้ยวได้แต่มะเขือยาวเราควรจะกินตอนนิ่มนะคะไม่กินมะเขือกรอบค่ะตอนนี้เนี่ยป้าป้อมคิดว่านิ่มได้ระดับหนึ่งแล้วถ้าเราอยากจะมาจบเรามาชิมกันก่อนค่ะความเค็มนะคะมีแล้วจากน้ำปลาและกะปิตอนนี้ล่ะค่ะเราจะปิดท้ายด้วยเกลือเพียงอย่างเดียวค่ะการปรุงเกลือนะคะจะมากน้อยขึ้นอยู่กับว่าของเหลวของเราลดลงหรือเปล่าใช้น้อยใช้มากแค่ไหนของเหลวเป็นตัวกำหนดปริมาณความเค็มที่จะมากน้อยได้ค่ะพอเดือดแล้วใส่ผักปิดไฟพร้อมที่จะกินกันได้แล้วค่ะได้เวลาที่เรารอคอยแล้วนะคะสำหรับป้าป้อมเป็นการระลึกความหลังในวัยเด็กได้กินแกงเนื้อสับมะเขือยาวเนี่ยแต่สำหรับทุกคนนะคะไปลองทำชิมกันดูว่าจะติดใจแกงเนื้อมะเขือยาวอย่างป้าป้อมหรือเปล่าเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ